นนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Recording King นะครับรุ่น RD17 ก็เป็นทรง Dead Knot นะครับสเปคไม้หน้าก็เป็นไม้หน้าแท้ครับพร็อพ Solid Spruce นะครับแบ็คไซด์ก็เป็นรอสูทนะครับพอมอร์กานีลูกบิดก็เป็นแบบ Open Gear โลโก้ก็เป็น Abalone นะครับสวยงามนะครับหัวทรงมัดนะฟิงเกอร์บอร์ดรอสูทบิดรอสูทนะครับฟิงเกอร์บอร์ดบนฟิงเกอร์บอร์ดก็เป็นดอทอินเลย์ที่เป็น Abalone ครับค่อนข้างสวยงามเลยครับอัปโหลดแท้เปลือกหอยแท้นะครับแล้วก็นัทแล้วก็เซดเดิลก็เป็นกระดูกมาจากโรงงานเลยนะครับอันนี้เสียงห่างเสียงอะไรดีมากเวลาตีคอร์ก็พาวเวอร์ดีมากครับเปลี่ยนสายใหม่เบอร์11นะครับทัชชิ่งมา 2.7 ได้นะครับเซตเดิลก็เหลือปรับแต่งได้อีกเยอะเลยนะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็ตำหนิตัวนี้ก็ที่เห็นชัดๆก็นี่นะครับมีรอยซ่อมนะครับกดไม่ยุบนะครับแข็งแรงดีนะครับมีรอยซ่อมตรง2จุดนี้นะครับแล้วก็มีรอยถลอกช่วงก้นหน่อยนะครับกะก็ลายกะสวยงามนะครับนะครับสำหรับ Recording King RD17 นะครับก็เป็นทรง Dead Knot นะครับแล้วก็ไม้หน้าแท้เป็นรถไม้หน้าแท้เป็น Solid Spruce นะครับแล้วก็ Back Side เป็น Mahogany นะครับเอ๊ะ Back Side เป็น Rosewood โทษทีนะครับโทษทีเป็น Rosewood ลายสวยนะครับเป็นสายใหม่พร้อมใช้งานนะครับใครสนใจก็ใส่ราคากันได้ขอบคุณครับ